สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนมีเมนูหมูแดดเดียวและเนื้อแดดเดียวมาฝากค่ะใครที่ไม่รู้จะทำอะไรกินกับข้าวนะคะก็ลองทำเมนูนี้ดูค่ะง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูหมูแดดเดียวและเนื้อแดดเดียวนะคะก็จะมีเนื้อหมูนะคะหั่นเป็นเส้นและเนื้อวัวนะคะหั่นเป็นเส้นเช่นกันสำหรับส่วนที่เลือกใช้นะคะจะใช้เป็นสันคอก็ได้เพราะว่าจะติดมันจะทำให้เวลาเอาไปตากแดดแล้วก็มาทอดเนี่ยมันจะนุ่มไม่แข็งจนเกินไปค่ะน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยกระเทียมสับพริกไทยงาขาวค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูหมูแดดเดียวและเนื้อแดดเดียวกันเลยนะคะเราจะเริ่มจากการหมักเนื้อกันก่อนค่ะแต่ว่าเราก็มาทำน้ำปรุงที่จะหมักก่อนก็ใส่เป็นกระเทียมค่ะน้ำมันหอยนะคะซีอิ๊วขาวค่ะน้ำตาลทรายพริกไทยค่ะก็เนื้อขาวคั่วนะคะก็คนให้เข้ากันเข้ากันดีแล้วก็เอาเนื้อหมูลงไปค่ะเป็นเนื้อวัวนะคะสำหรับการทำเนื้อแดดเดียวกับหมูแดดเดียวนะคะก็จริงๆเราใช้เป็นเนื้อส่วนไหนก็ได้แต่ถ้าจะให้อร่อยที่สุดก็ควรจะเป็นเนื้อสันคอนะคะเพราะว่ามันจะมีมันแทรกอยู่ทำให้ไม่แข็งจนเกินไปพอเข้ากันดีแล้วค่ะเราจะพักเอาไว้ในตู้เย็นนะคะประมาณ2ชั่วโมงนะคะเพื่อให้น้ำซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะตอนนี้นะคะหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวของเราพักไว้ได้เวลาละค่ะแล้วก็มาวางเรียงใส่ตะแกรงแบบนี้เลยเพื่อเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดนะคะประมาณ 3-4 ชั่วโมงให้มันด้านนอกมันแห้งแต่ข้างในมันยังนุ่มอยู่แต่ว่าถ้าใครไม่ตากแดดนะคะก็สามารถเอาเข้าเตาอบได้ใช้อุณหภูมิประมาณ80องศาค่ะถ้าบ้านใครที่เตาอบมีพัดลมก็สามารถใช้ได้เช่นกันอบประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะให้มันแห้งอาจจะไม่ต้องให้มันแห้งมากเพราะเดี๋ยวเอาไปทอดแล้วมันจะแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวแนนจะเอาเข้าอบนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจคงอาจจะไม่ได้ตากแดดสำหรับการอบนะคะก็จะอบที่อุณหภูมิ80องศานะคะใช้เป็นพัดลมนะคะประมาณ 2-3 ชั่วโมงให้ด้านนอกดูแห้งๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะตอนนี้นะคะตัวหมูกับเนื้อแดดเดียวของเรานะคะก็ได้ที่แล้วพอออกมาจากเตาอบนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจะแห้งๆด้านนอกนะคะแต่ว่าด้านในเนี่ยยังชุ่มฉ่ำอยู่นะคะเราก็จะลงไปทอดเลยใช้เวลาไม่นานมากค่ะเพราะว่ามันสุกระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะทอดหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทอดไปเรื่อยๆนะคะจนสุกเหลืองได้ที่นะคะแล้วเดี๋ยวจะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทอดเนื้อต่อเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
ค่ะพอเราทอดหมูเสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อวัวลงต่อเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เคร่งมากๆอาจจะแบบว่าไม่สามารถทานให้เนื้อหมูกับเนื้อวัวร่วมกันได้ก็อาจจะแยกกระทะก็ได้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทอดหมูกับเนื้อแดดเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเราก็ทอดหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็มาจัดเสิร์ฟกันนี่ก็จะเป็นหมูนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ทานเนื้อนะคะก็สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นได้เป็นไก่ก็ได้นะคะก็ทำแบบเดียวกันเลยอร่อยเหมือนกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูแดดเดียวและเนื้อแดดเดียวนะคะก็สามารถทานกับน้ำจิ้มนะคะหรือว่าซอสพริกก็ได้แล้วแต่ชอบเลยหรืออาจจะเอาไปทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวร้อนๆนะคะก็ถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ